เรามาดูหยกกันที่ตึกอะไรก็ไม่รู้นะฮะชั้น 9 ของจอห์นชอยคาเฟ่นะครับผมก็จะมีบาริสต้าหรือเปล่าข้างในนะครับผมก็จะเป็นร้านอาหารเช้าด้วยนะครับดูจากราคานะครับร้านก็จะอยู่ริมทะเลนะครับผมได้ลมทะเลพัดเย็นโชยนะครับผมหน้าร้านคงจะเป็นบรรยากาศแบบโอ้โหลมทะเลพัดแรงมากนะครับจะเป็นลมร้อนๆนะครับผมไม่ใช่ลมเย็นนะก็ไม่ได้รู้สึกว่าสดชื่นเท่าไหร่นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่ก็จะมีผ้าคลุมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแถวนี้มีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะนะครับผมมีความรู้สึกว่าผู้สูงอายุที่ฮ่องกงค่อนข้างจะรักษาสุขภาพกันดีนะครับผมโอ้โหเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ Coffee, กาแฟ coffee. เป็นร้านกาแฟนะครับเดินเข้าไปดูนิดนึง Jesus, coffee. อิงลิชกาแฟโอ้มีแซนด์วิชนะฮะคูคัมเบอร์ก็เป็นร้านอาหารเช้านะครับผมลักษณะนะฮะร้านก็สวยดีนะครับเป็นร้านกาแฟนะครับกลิ่นก็กาแฟมากเลยนะครับผมมีเมล็ดกาแฟให้ดูนะครับหลากหลายนะครับได้อีกคลิปหนึ่งเลยนะครับผมบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศโลคอลนะฮะเป็นร้านอาหารเช้าที่สามารถกินกาแฟได้นะครับมีอินเทอร์เน็ตฟรีแอคเซสด้วยครับ มันกำไรก็ตายบ้าน บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะฮะน่านั่งแต่พอดีเราอิ่มแล้วแล้วก็กินเบียร์มาด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมด้านหน้าก็มีวิวนั่งได้นะครับผมโอเคขอบคุณครับมาที่นี่ได้คลิปค่อนข้างเยอะนะครับผมน่าดีใจรถเราก็จอดอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าจอห์นชอยคาเฟ่